ดีค่ะต่อไปเราต้องข่าวตื่นเปิดทางไหนทางนี้ใช่ไหมเปิดให้หนูหน่อยเอาแค่นี้แหละค่ะเดี๋ยวขึ้นเยอะค่ะเขียนได้แล้วค่ะอันนี้เขียนได้แล้วค่ะ